Hello Good morning student สวัสดีตอนเช้าค่ะนักเรียนค่ะหลังจากที่นักเรียนนะคะได้ดูคลิปที่คุณครูส่งให้เมื่อกี้จบแล้วต่อมาเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในหนังสือนะคะหนังสือที่นักเรียนได้รับไปนะคะจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะสีฟ้าแบบนี้ชื่อว่า New Express English หนังสือเล่มนี้นะคะเป็นบทเรียนเกี่ยวกับภาษาอังกฤษที่เราจะเรียนกันตลอดปีการศึกษา 2564 เลยนักเรียนสังเกตบริเวณนี้นะคะบริเวณนี้จะมีให้เขียนชื่อชั้นนะคะคุณครูขอรบกวนผู้ปกครองนะคะเขียนชื่อของนักเรียนแล้วก็ชั้นนะคะด้วยตัวบรรจงนะคุณครูจะได้อ่านได้ง่ายๆค่ะเพราะเวลาเดี๋ยวเรามาส่งกันเวลาเปิดภาคเรียนนะคะคุณครูจะได้ให้คะแนนได้ถูกต้องค่ะโอเค Open your books at page 30 ให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือไปยังหน้าที่ 30 ค่ะเมื่อนักเรียนเปิดแล้วนักเรียนก็จะเจอหน้าที่ 30 รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะก็คือ Unit 1 You and Me Okay today I'm gonna teach you about greeting ก็คือวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับการทักทายก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะคุณครูขออธิบายแผนผังสาระการเรียนรู้นะคะหรือว่าภาษาอังกฤษเขาจะพูดว่า concept map นะคะมาดูบริเวณนี้ค่ะ concept map concept map นะคะที่เราจะพูดถึงนะคะก็อย่างแรกเลยก็คือ structure นะคะ structure หรือว่าโครงสร้างประโยคนะคะสิ่งที่เราจะเรียนกันนะคะในเรื่อง you and me ก็คือจะมี hi hello good morning good afternoon good evening ก็คือการทักทายกันนั่นเอง goodbye การบอกลาการแนะนำตัวนะคะการคำสั่งเล็กๆน้อยๆนะคะเช่น sit down open the window open the door อะไรประมาณนี้นะคะค่ะแล้วก็การถาม how are you คุณเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็วิธีการตอบนะคะก็คือ I'm fine thank ฉันสบายดีขอบคุณนะต่อมานะคะก็คือ vocabulary ก็คือคำศัพท์นะคะคำศัพท์ก็คือเราจะเรียนกันนักเรียนจะต้องได้ hi hello goodbye ก็คือเป็นการทักทายนะคะการใช้ hi hello แล้วก็ goodbye ก็คือการบอกลานั่นเองโอเคค่ะจากนั้นนักเรียนนะคะ turn to page 31 ไปยังหน้าที่ 31 ค่ะอันดับแรกนะคะ first try หรือการนำเข้าสู่บทเรียนนะคะหัวข้อแรกนะคะให้นักเรียนนะคะก็คือ listen and repeat นะคะก็คือฟังและพูดตามโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะบทสนทนาตัวอย่างที่ให้นักเรียนฟังแล้วก็พูดตามนะคะว่ามีอะไรบ้างภาพแรกนักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามีเด็กผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้ชายนะคะกำลังสนทนากันอยู่นั่นเองโดยนักเรียนจะต้องฟังแล้วก็พูดตามคุณครูนะคะก็คือ listen and speak follow teacher ฟังแล้วก็พูดตามคุณครูนะคะโดยบทสนทนาเนี่ยจะเริ่มจากด้านซ้ายนะคะไปยังด้านขวาโอเคอันดับแรกเลย Hi Tom นักเรียนพูดตามเลยค่ะ Hi Tom โอเคต่อมาค่ะ Hi Jane Hi Janeโอเค very good Hi Tom สวัสดี Tom Hi Jane สวัสดี Jane โอเค very good nextต่อมาเป็นบทสนทนาของคู่ที่2นะคะก็คือมีเด็กผู้ชายเสื้อสีเขียวและก็นักเรียนผู้หญิงเสื้อสีแดงโอเคบทสนทนานะคะจะเริ่มจากซ้ายไปขวาเหมือนกันค่ะบทนี้ก็จะเริ่มจากซ้ายไปขวาเหมือนกันโอเคซ้ายไปขวานี่หัวลูกศรนะคะอาจจะไม่สวยนิดนึงนักเรียนมาดูเลยนักเรียนฟังแล้วก็พ
พูดตามครูเลยนะคะ Hi Pat Hi Pat โอเค very good ต่อมาค่ะเด็กผู้หญิงพูดว่า Hi Tim Hi Tim โอเค very good Hi Pat สวัสดีแพท Hi Tim สวัสดีทิมโอเค very good ต่อมา the last และภาพสุดท้ายแล้วนะคะภาพสุดท้ายก็เหมือนเดิมนะคะคุณครูจะให้ดูนักเรียนดูภาพสังเกตก็จะมี student นะคะ student ก็คือเด็กผู้หญิงเสื้อสีแดงแล้วก็ teacher ก็คือคุณครูนะคะเสื้อสีเขียวผมยาวเริ่มจากการทักทายเลยในที่นี้นะคะนักเรียนก็จะทักทายคุณครูก่อนก็คือคำว่า hello teacher นักเรียนพูดตาม hello teacher โอเคเก่งมากค่ะคุณครูก็จะพูดว่า hello Anne hello Anne สวัสดี Anne โอเคส่วน hello teacher คำนี้ก็คือสวัสดีค่ะคุณครูโอเค very good โอเคค่ะนักเรียนก็มาดูภาพด้านล่างสุดนะคะภาพสุดท้ายแล้วนะคะบทสนทนานี้เกิดขึ้นระหว่าง student and teacher student ก็คือนักเรียน teacher ก็คือคุณครูนั่นเองนะคะบทสนทนาก็ยังคงเริ่มจากด้านซ้ายไปยังด้านขวาด้านซ้ายก็คือนักเรียนเขาพูดว่า hello teacher นักเรียนพูดตามคุณครูค่ะ hello teacher ค่ะโอเค very good ต่อมาคุณครูค่ะคุณครูเขาก็พูดว่า hello Anne hello Anne โอเคค่ะประโยคนี้นะคะ hello teacher สวัสดีค่ะคุณครู hello Anne สวัสดีจ้ะแอนโอเคต่อมานะคะ Open your book at page 32ให้นักเรียนนะคะเปิดไปยังหน้าที่32ค่ะโอเคค่ะต่อมานะคะให้นักเรียนมาดูคู่สนทนานะคะคู่ที่2นะคะเด็กผู้ชายเสื้อสีส้มเด็กผู้หญิงก็เสื้อสีส้มนะคะและนักเรียนก็จะสังเกตว่าบริเวณนี้นะคะจะมีช่องว่างให้นักเรียนเติมคำนะคะเพื่อจะได้ประโยคการทักทายเพื่อนที่สมบูรณ์ให้นักเรียนนะคะใส่ชื่อคู่สนทนาฝั่งตรงข้ามนะคะอย่างคุณครูเนี่ยจะกำหนดชื่อมาให้แล้วนะคะก็คือคู่นี้ก็คือเด็กผู้ชายชื่อเจมส์เด็กผู้หญิงชื่อแอนการจะทักทายที่ถูกต้องเราจะต้องใส่ชื่อนะคะคู่สนทนาของเราเนี่ยหรือว่าฝั่งตรงข้ามของเราอย่างอันแรกนักเรียนก็จะต้องผู้ชายก็ต้องใส่ hello Anne นะคะก็คือเอาคำว่า Anne มาใส่ในช่องว่างก็จะเป็น hello Anne ส่วนเด็กผู้หญิงที่ชื่อแอนก็จะต้องใส่เจมก็จะเป็น hello เจมก็ให้นักเรียนนะคะนำชื่อของเพื่อนเนี่ยไปใส่ในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะเมื่อใส่เสร็จแล้วก็จะได้เป็นประโยค Hi Anne Hi Anne เด็กผู้หญิงก็จะพูดว่า Hi James Hi James ซึ่งแปลว่าสวัสดีแอนและก็สวัสดีเจมโอเคค่ะส่วนภาพด้านล่างคุณครูก็กำหนดมาแล้วก็คือเด็กผู้ชายชื่อทอมเด็กผู้หญิงชื่อแนนเหมือนเดิมค่ะนำชื่อของฝ่ายตรงข้ามไปใส่ให้ถูกต้องนะคะส่วนอันนี้ก็จะเปลี่ยนจาก Hi เป็น Hello นะคะก็จะพอนักเรียนเติมคำเสร็จแล้วมันก็จะเป็นประโยคที่สมบูรณ์ก็เด็กผู้ชายก็จะพูดว่า Hello Nan ส่วนเด็กผู้หญิงนะคะก็จะตอบว่า Hello Tom ซึ่งแปลว่าสวัสดีแนนสวัสดีทอมโอ
โอเคนักเรียนอย่าลืมเติมคำให้คุณครูนะคะขอบคุณค่ะ Open your book at page 33 นะคะให้นักเรียนเปิดมายังหน้าที่33นะคะก็คือ study more หรือกิจกรรมการเรียนรู้นะคะหัวข้อที่1นะคะ number 1 listen and say listen and say ก็คือการฟังและพูดนะคะนักเรียนดูอันแรกก่อนดูอันแรกก่อนนะคะบทสนทนาแรกนะคะก็จะมีเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงสนทนากันนะคะประโยคแรกนะคะให้นักเรียนดูเด็กผู้ชายนะคะเขามีชื่อว่าแจ็คส่วนเด็กผู้หญิงนะคะเสื้อสีเหลืองเนี่ยเขามีชื่อว่าจอยมาดูกันว่าเด็กผู้ชายเขาพูดว่าอะไรนะคะนักเรียนฟังแล้วก็พูดตามคุณครูเลยนะคะ Hello I'm Jack Hello I'm Jack โอเคต่อมาเด็กผู้หญิงนะคะพูดว่า Hello I'm Joy Hello I'm Joy โอเคค่ะเก่งมากเดี๋ยวเรามาดูกันว่าประโยคที่เด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายเนี่ยเขาพูดมันแปลว่าอะไรประโยคนี้นะคะ Hello I'm Jack แปลว่าสวัสดีฉันแจ็คนักเรียนสังเกตบริเวณมือเขาทำไมคะชี้เข้าหาตนเองนั่นก็หมายความว่าเป็นการแนะนำตัวเองนั่นเองต่อมา Hello I'm Joy เหมือนกันเลยมือเขาก็ชี้เข้าหาตัวเองแสดงว่าเขาต้องพูดว่าสวัสดีฉันจอยดูใหม่นะคะนี่ประโยคนี้ Hello I'm Jack มือชี้เข้าหาตัวเองสวัสดีฉันแจ็ค Hello I'm Joy มือชี้หาตัวเองสวัสดีฉันจอยโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูภาพด้านล่างกันเลยภาพด้านล่างนะคะก็ยังเป็นเด็กชายแจ็คกับเด็กหญิงจอยเหมือนเดิมนะคะแต่รูปประโยคมีการทำไมมีการเปลี่ยนไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาพูดว่าอะไรกันนะคะนักเรียนพูดตามครูเลยเด็กผู้ชายพูดว่า goodbye joy goodbye joy โอเคค่ะเก่งมากต่อมาเด็กผู้หญิงพูดว่า goodbye Jack goodbye Jack ประโยคไม่เหมือนเดิมแล้วแปลว่าอะไรเดี๋ยวเรามารู้กันนะคะมาดูกันว่าเด็กผู้ชายพูดว่า goodbye joy goodbye joy ซึ่งแปลว่าลาก่อนจอยส่วนเด็กผู้หญิงพูดว่า goodbye Jack goodbye Jack แปลว่าลาก่อนแจ็คเห็นความแตกต่างหรือยังคะว่าประโยคข้างบนนี่ตั้งข้างบนนี่ก็หมายเป็นการแนะนำเป็นการทักทายแล้วก็แนะนำตนเองส่วนประโยคด้านล่างนะคะ goodbye เป็นการบอกอะไรเป็นการบอกลานั่นเองค่ะโอเค Open your book at page 34ให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือไปยังหน้า30 C next page นะคะหรือว่าหน้าถัดไปนั่นเองโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่34นะคะก็ยังเป็น practice in pair นะคะหรือว่าจับคู่สนทนาแต่ที่นี่เนาะเราเรียนออนไลน์กันอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะคุณครูก็จะมีการยกตัวอย่างให้นักเรียนเรียบร้อยแล้วมีการใส่ชื่อสมมุติให้นักเรียนแล้วนะคะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูรูปประโยคตัวอย่างกันก่อนเลยดูตามหมายเลขนะคะเราจะพูดกันนะคะเป็นระดับตามหมายเลขเลยก็คือ1 2 3แล้วก็ไปประโยคสุดท้ายคือประโยคที่4นะคะนักเรียนมาอ่านตามคุณครูก่อนดูตามคุณครูเลยนะคะเริ่มที่ประโยคที่1เลยเด็กผู้ชายคนนี้นะคะเขามีชื่อว่าสมศักดิ์ส่วนเด็กผู้หญิงเสื้อสีเหลืองนะคะคนนี้เขามีชื่อว่ามาลีเดี๋ยวเริ่มกันที่ประโยคที่1เลยนะนักเรียนพูดตามคุณครูนะคะ Hello
am สมศักดิ์ Hello am สมศักดิ์ค่ะต่อมาประโยคที่2ประโยคที่เด็กผู้หญิงพูดนะคะ Hello am Mali Hello am Mali ค่ะต่อมาประโยคที่3เด็กผู้ชายพูดว่า Bye Mali Bye Mali ประโยคที่4 Goodbye สมศักดิ์ Goodbye สมศักดิ์เดี๋ยวเรามาดูกันประโยคที่1 Hello am สมศักดิ์แปลว่าสวัสดีฉันสมศักดิ์เป็นการทักทายแล้วก็แนะนำตนเองนะคะประโยคที่2 Hello am Mali Hello am Mali สวัสดีฉันมาลีค่ะต่อมาประโยคที่3 Bye มาลีลาก่อนมาลีประโยคที่4 Goodbye สมโอเคต่อมานะคะนักเรียนดูประโยคด้านล่างนะคะประโยคด้านล่างนี้คู่สนทนาด้านล่างนะคะที่เป็นเด็กผู้ชายเสื้อสีเขียวและก็เด็กผู้หญิงเสื้อสีชมพูถ้าเราเรียนกันในห้องปกติคุณครูจะให้หนูกับนักเรียนให้หนูกับเพื่อนนะคะจับคู่สนทนาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันทักทายกันแต่ว่าเราเรียนในออนไลน์ใช่ไหมคะคุณครูเลยกำหนดชื่อตัวละครสมมุติให้นักเรียนแล้วโดยเด็กผู้ชายเสื้อสีเขียวนะคะคุณครูให้เขาชื่อว่าแมน M-A-N แมนส่วนเด็กผู้หญิงเสื้อสีชมพูคุณครูให้เขาชื่อว่าพิมพ์P-I-M พิมพ์นะคะเด็กผู้ชายชื่อแมนเด็กผู้หญิงชื่อพิมพ์และนักเรียนสังเกตไหมเขามีช่องว่างให้นักเรียนเติมคำตอบเห็นไหมนักเรียนสังเกตบทสนทนาด้านบนนะคะแล้วก็นำชื่อฝ่ายตรงข้ามของเราเนี่ยหรือการแนะนำตนเองเนี่ยจะต้องมาเติมให้ถูกต้องนะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะให้ลองฝึกสนทนาจับคู่สนทนาอาจจะให้ผู้ปกครองมาช่วยด้วยก็จะได้นะคะส่วนเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมายังในไลน์กลุ่มส่งกันบ้านนะคะแล้วคุณครูจะเช็คคำตอบดูว่านักเรียนเนี่ยสามารถเติมคำตอบได้ถูกต้องหรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ Thank you everybody goodbye see you next week ค่ะ